นี่ค่ะมาร้านข้าวแกงนะคะมีกับข้าวเยอะแยะเลยค่ะมีไข่พะโล้มีผัดขิงมีพะแนงมีแกงเขียวหวานมีผัดหอยลายแล้วก็มีขนมจีนน้ำยาด้วยนะคะเดี๋ยวเอาแกงเขียวหวานนี่ค่ะแกงเขียวหวานใส่หมูเด้งค่ะสั่งแกงเขียวหวานอันนี้อะไรพะแนงเหรอนี่ค่ะราคาไม่แพงด้วยค่ะร้านนี้เจียวผัดหอยลายนะคะอยู่แถวๆตรงข้ามบางแคนะคะตรงข้ามตลาดบางแค